ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ทริคเทรดหาเงิน 14,000 บาทบน ODIM Trade ด้วยเทคนิคเส้นค่าเฉลี่ยและชุดแท่งเทียน Breakout อย่างง่ายเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าทำยังไงกันบ้างสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่กับผม @M นะฮะอย่างที่ได้เกินไปนะครับคลิปนี้นับก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์เทรดของสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเทคนิคเทรดเต็มๆนะผมก็ได้เอามาจากในคลิปนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนับอยากดูเทคนิคเทรดเต็มๆนะครับก็สามารถหาดูได้ที่ใต้เมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็ได้แปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะทีนี้นะผมก็จะมาตั้งค่าให้ได้ดูก่อนคร่าวๆว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตั้งค่านะผมลืมบอกไปว่าแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นับก็จะเป็นของ ODIM Tradeนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะมีความสนใจนับก็สามารถลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะสมัครเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับล็อกอินมาเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเซ็ตค่าตามผมได้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะเมื่อเพื่อนๆเปิดมาเจอหน้าต่างนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นภูมิโซนครับหรือว่ากราฟเส้นนั่นเองนะครับทีนี้นะครับให้ดูในส่วนของตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนจากแผ่นภูมิโซนนะครับเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นนะซึ่งเราก็จะใช้แท่งเทียนญี่ปุ่นในการเทรดกันนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท่ง5วินาทีนะครับซึ่งเราก็จะเปลี่ยนเป็นแท่ง1นาทีนะครับเราก็จะใช้ time frame 1นาทีในการเทรดกันนั่นเองนะฮะแล้วทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาส่วนของตรงนี้นะการวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับก็กดเข้าไปนะซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของอินดิเคเตอร์เข้ามาช่วยในการหาจังหวะนะครับหรือว่าหาจุดเข้าซื้อกันนั่นเองนะครับก็ให้มาเพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เลือกตรงนี้อินดิเคเตอร์นะตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ SMA นะครับซึ่ง SMA ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้นะจาก20นะครับเป็น5นะฮะแล้วก็สีนะครับผมก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับความเข้มนะก็เป็นระดับ2นะครับทีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะในส่วนของตัวแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้น EMA นะครับก็กดคลิกเข้าไปนะครับจากค่า20ตรงนี้นะให้เปลี่ยนเป็นค่า6นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะผมจะใช้เป็นสีม่วงนะครับความเข้มระดับ2แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็น EMA เหมือนกันนะครับค่าตรงนี้นะก็เป็น20นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงสีนะผมใช้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ความเข้มนะผมก็จะใช้ระดับ3เลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง3เส้นนี้ในการซื้อขายทำกำไรได้อย่างไรนะครับเรามาดูในส่วนของออเดอร์แล้วก็การเทรดจริงๆกันเลยนะครับสำหรับในจังหวะแรกนี้นะครับเปิดกราฟมานะผมก็ทำการกดซื้อลงไปก่อน1ไม้นั่นเองนะครับก็คือไม้$100ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากกดลงแล้วนะครับกราฟมีการกระชากขึ้นไปอีกนะเทสกับแนว SMA แล้วก็ EMA ของเรานะผมก็ทำการกดซื้อลงไปอีก1ออเดอร์นะครับหรือว่า1ไม้นั่นเองนะก็จังหวะแรกนี้นะครับกดไปทั้งหมด2ออเดอร์นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับก็เข้ากับแนวทางที่เทรดในการซื้อลงของเรานั่นเองนะครับก็คืออย่างแรกนะรูปแบบของเทรนนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะในส่วนของเส้น EMA 20ของเราตรงนี้นะครับก็อยู่ด้านบนของกราฟนะครับแล้วก็ SMA 5แล้วก็ EMA 6นะครับก็มีการขนานลงมากับกราฟรูปแบบนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนนะก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับมีแท่งแดงแข็งแรงนะครับกระชากลงมาจากแนวตรงนี้นะครับแล้วก็มีการเบรกเอาในส่วนของแนวตรงนี้นะครับก็คือแนว5แท่งก่อนหน้าของเรานะครับราคานะครับสามารถทะลุลงมาได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็มีการเกิดในส่วนของแท่งย่อนะครับหรือว่าแท่งพักตัวนะครับก็คือแท่งเขียวโดจิแท่งนี้นะครับแล้วก็จังหวะกดเข้าซื้อนะผมก็รอให้กราฟนะครับสวิงขึ้นมานิดนึงนะผมก็ทำการกดในส่วนของออเดอร์แรกตรงนี้$100นะครับแล้วทีนี้เนี่ยกราฟก็มีการกระชากขึ้นมาอีกนะผมก็ทำการกดย้ำไปอีก1ออเดอร์นะก็คือ2ออเดอร์ในจังหวะแรกของเรานะครับแล้วก็มารอรุ้นในส่วนของออเดอร์แรกตรงนี้นะครับก็ราคานะใกล้เคียงกันเลยนะแท่งนี้นะครับก็ภาวนาให้จบต่ำกว่าในส่วนของ2แท่งนี้นะครับแต่เปิดแท่งใหม่มาปุ๊บแบบนี้เนี่ยผมก็มีลุ้นอยู่นะฮะก็รอนิดนึงนะครับก็ลงมาอีกนิดนึงโอเคนะครับไม้แรกของเรานะก็แพ้ไปเสี้ยววินาทีจริงๆนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีในส่วนของออเดอร์ที่2นะครับก็สามารถชนะกลับมาได้นะครับก็รวมๆนะครับก็ขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจังหวะเทรดต่อไปกันเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยเปิดกราฟมานะครับผมก็เห็นแพทเทิร์นแล้วแหละนะครับก็เข้ากับแนวทางเทรดของเราเลยนะครับก็คือผมก็จะหาจังหวะกดซื้อลงนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับในจังหวะนี้นะฮะผมก็จะรอให้แท่งนี้นะครับ
มีการปิดย่อนะครับหรือว่ามีการพักตัวก่อนนั่นเองนะครับก็มีการปิดพักตัวแบบนี้นะครับผมก็รอกดเมื่อวินาทีที่ 0.00 แบบนี้ก็ทำการซื้อลงทันทีนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับจังหวะนี้กราฟค่อนข้างชัดเจนนะฮะรูปแบบของเทรนนะครับก็เป็นเทรนขาลงนะหรือว่าดาวเทรนชัดเจนมากๆนะครับก็คือในส่วนของเส้น EMA สีแดงของเราตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนของกราฟแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ SMA 5 แล้วก็ EMA 6นะครับก็มีการขนานลงมากับกราฟนะครับแล้วทีนี้ในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนนะครับรูปแบบแท่งเทียนนะฮะก็มีในส่วนของแท่งแข็งแรงนะก็คือแท่งแดงตรงนี้นับกระชากลงมาจากแนวนะฮะหลังกระชากลงมาแล้วนะครับดูย้อนหลัง5แท่งนะครับ5แท่งนี้เนี่ยในส่วนของเนื้อเทียนนะครับก็มีการไต่ระดับลงมาลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะฮะหลังจากนั้นนะผมก็รอนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะก็รอให้แท่งนี้นะมีการพักตัวนะครับก็มีการพักตัวเป็นแท่งเขียวเล็กแบบนี้นะผมก็ทำการกดซื้อลงในแท่งถัดไปได้เลยนะฮะจังหวะนี้นะเปิดกราฟมาเนี่ยก็ถือว่ามาช้านะครับกราฟมีการขึ้นแท่งถัดไปแล้วนะครับแต่ผมมองว่ายังเทรดได้นะผมก็ทำการกดซื้อลงอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี้เลยนะฮะเพราะว่ารูปแบบของเทรนนะครับช่วงนี้นะกราฟนะครับก็มีการไต่ระดับลงมาอยู่นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะในส่วนของ EMA 20นะครับก็อยู่ด้านบนของกราฟนะครับแล้วก็ SMA 5 แล้วก็ EMA 6ของเรานะครับก็มีการไต่ระดับลงมากับกราฟรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของแท่งเทียนนะฮะแท่งเทียนนะครับก็สังเกตดูนะครับมีกราฟกระชากนะครับก็คือแท่งแดงแข็งแรงของเราตรงนี้นะครับมีการกระชากลงมาจากแนวตรงนี้นะครับก็คือย้อนหลัง5แท่งนะครับมีการกระชากลงมานะฮะแล้วก็มีการย่อพักตัวนะครับก็คือแท่งแดงตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เปิดมาเจอปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็มีการขึ้นแท่งใหม่แล้วนะฮะแต่ผมก็มองว่าน่าจะยังมีโอกาสที่กราฟลงต่อได้นะครับผมก็ทำการกดซื้อลงนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี้นะครับก็ดูจากทรงกราฟนะครับยังมีลุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับในจังหวะนี้เปิดแท่งใหม่มาปุ๊บเนี่ยก็เหลือ5วิสุดท้ายนะครับรอลุ้นจังหวะนี้ก็เสมอไปนั่นเองนะครับซึ่งก็เสี้ยววิเหมือนกันนะสำหรับในจังหวะนี้นะครับแต่ก็ยังดีนะที่ไม่แพ้ไปนะเพราะว่ากราฟนะครับก็มีการสวิงเปิดแท่งเขียวแบบนี้นะค่อนข้างอันตรายนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจังหวะต่อไปกันเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยเปิดกราฟมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการกดซื้อขึ้นทันทีเลยนะฮะออเดอร์นี้นะครับก็เป็นออเดอร์ขาขึ้นนั่นเองนะครับก็ดูอย่างแรกเลยนะรูปแบบของเทรนนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับในส่วนของเส้น EMA ของเรานะครับก็คือเส้น20ตรงนี้นะมีการขนานอยู่ด้านล่างของกราฟนะครับแล้วก็ SMA 5 EMA 6ของเรานะครับมีการไต่ขึ้นมากับกราฟนะครับหรือว่าขนานขึ้นมารูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแท่งเทียนนะฮะแท่งเทียนในจังหวะนี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะมีแท่งแข็งแรงนะครับก็คือแท่งเขียวตรงนี้นะครับมีการกระชากขึ้นมาจากแนวแล้วก็ดูแท่งเทียนย้อนหลัง5แท่งนะครับ5แท่งนี้เนี่ยจริงๆเนื้อเทียนนะครับก็ไม่ใกล้เคียงกันนะฮะแต่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับในส่วนของ3แท่งตรงนี้เนี่ยก็มีการเรียงกันลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเกิดในส่วนของแท่งแข็งแรงตรงนี้นะครับหรือว่าแท่งใหญ่กว่า3แท่งนี้นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากเกิดแท่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยสังเกตดูนะครับก็มีการเบรกเอาทะลุในส่วนของแนวตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องการในส่วนของแท่งพักตัวอีกแท่งหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของแท่งย่อนะครับก็เป็นแท่งแดงตรงนี้นะครับก็มีการย่อพักนะฮะแล้วก็ต่อมานะผมก็ทำการกดซื้อขึ้นนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในช่วงแรกเลยนะครับซึ่งออเดอร์นี้นะครับก็ถือว่ามาช้าเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของจังหวะกดซื้อนะผมเห็นว่าแท่งเทียนนะก็มีการย่อลงมารีเทสในส่วนของแนว SMA แล้วก็ EMA ของเรานะครับผมก็ทำการกดซื้อขึ้นครับก็ยังถือว่าทันอยู่นั่นเองนะฮะก็กดซื้อขึ้นแล้วก็กำหนดเวลา1นาทีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะสำหรับในส่วนของจังหวะนี้เปิดกราฟมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการกดซื้อขึ้นทันทีเลยนะฮะออเดอร์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นออเดอร์ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็กดซื้อขึ้นปุ๊บเนี่ยก็มีการดีเลย์นิดนึงนะผมกดตอนที่แท่งย่อลงมานะครับแต่ได้ราคาตรงนี้นะครับก็ถือว่าได้ราคาตรงจุดที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยนะฮะแต่ก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะสำหรับในจังหวะนี้นะครับซึ่งเหตุผลหลักๆที่ผมกดซื้อขึ้นจังหวะนี้นะฮะก็ดูในส่วนของรูปแบบของเทรนนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของเส้น EMA 20ของเรานะอยู่ด้านล่างของกราฟนะครับแล้วก็ SMA 5 แล้วก็ EMA 6นะครับมีการขนานขึ้นมากับกราฟรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนนะค่อนข้างชัดเจนนะฮะมีในส่วนของแท่งแข็งแรงนะก็คือแท่งเขียวแท่งนี้นะครับกระชากขึ้นมาจากแนวนะครับแล้วก็ดูย้อนหลัง5แท่งนะครับ5แท่งนี้เนี่ยก็อยู่ในส่วนของกรอบราคาตรงนี้นะครับทีนี้หลังจากที่มีแท่งแข็งแรงกระชากขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมก็รอในส่วนของแท่งย่อพักนะครับหรือว่าให้มันพักตัว
1แท่งนะครับก็คือแท่งเขียวแท่งนี้นะฮะก็หลังจากพักตัวแล้วนะครับผมก็รออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับรอเข้าซื้อในส่วนของแท่งปัจจุบันนี้นะครับก็จังหวะกดซื้อขึ้นนะฮะก็มีดีเลย์นิดนึงนะฮะแต่มาถึงตรงนี้นะครับกราฟก็มีการกระชากขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างอุ่นใจในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะสำหรับในออเดอร์นี้จังหวะนี้นะครับเปิดกราฟมานะครับผมก็ทำการกดซื้อขึ้นเหมือนกันเลยนะฮะซึ่งรูปแบบการเทรดนะครับก็เหมือนกับออเดอร์ก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือจังหวะการซื้อขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือในส่วนของรูปแบบของเทรนนะครับเส้น EMA นะอยู่ต่ำกว่ากราฟลักษณะแบบนี้นะฮะหรือว่าไต่อยู่ด้านล่างกราฟนะครับแล้วก็ SMA 5แล้วก็ EMA 6นะครับก็เหมือนกันนะขนานขึ้นมากับกราฟรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของแท่งเทียนนะแท่งเทียนนะครับก็มีในส่วนของแท่งเทียนแข็งแรงนะกระชากขึ้นมาจากแนวในส่วนของตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ดูย้อนหลัง5แท่งนะครับก็มีในส่วนของเนื้อเทียนนะที่ราคาใกล้เคียงกันอยู่นะครับแล้วก็หลังจากมีการกระชากขึ้นมาแล้วนะครับก็มีในส่วนของแท่งพักตัวด้วยนะครับก็คือในส่วนของแท่งแดงตรงนี้นั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เปิดกราฟมานะครับแล้วก็ทำการซื้อขึ้นนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะสำหรับในส่วนของออเดอร์นี้นะครับก็ค่อนข้างมีลุ้นเหมือนกันนะครับซึ่งหลังจากที่กดซื้อขึ้นแล้วนะฮะกราฟในส่วนของแท่งนี้นะครับก็มีการรากราคานะฮะลงมาทะลุในส่วนของแท่งแข็งแรงของเรารูปแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างอันตรายนะถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมีการลากราคาลงมาต่ำกว่าในส่วนของแท่งแข็งแรงนะครับก็จังหวะนี้นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะแพ้สูงนะฮะเพราะว่ามีการกระชากลงมาแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าแพ้นะครับก็ยอมรับสภาพนะครับไม่โทษอย่างอื่นนะครับเพราะว่ามองว่าก็เข้ากับแนวทางเทรดของเรานะฮะแต่มีจุดนิดนึงนะครับที่ผมเพิ่งสังเกตนะครับเพราะว่าในจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตในส่วนของราคาช่วงนี้นะครับยังไม่สามารถเบรกทะลุในส่วนของจุดสูงสุดราคาก่อนหน้านี้ได้นะครับผมมองว่าช่วงนี้อาจจะติดในส่วนของซับไพรโซนนะครับหรือว่าแนวต้านตรงนี้นะครับทำให้สามารถดันราคาลงไปต่อได้นั่นเองนะครับก็สุดท้ายจังหวะนี้นะครับก็แพ้ไปนั่นเองนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออเดอร์เทรดจังหวะต่อไปกันเลยโอเคนะครับหลังจากที่ออเดอร์ที่แล้วแพ้ไปนะครับผมก็ทำการเพิ่มในส่วนของขนาดไม้นะครับหรือว่าขนาดออเดอร์นะเป็น122นะครับถ้าสมมุติว่าออเดอร์นี้แพ้นะวันนี้ผมก็จะพอแค่นี้นะเพราะว่ากราฟดูทรงแล้วไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับทีนี้เปิดกราฟมานะครับรูปแบบแพทเทิร์นนะก็เข้ากับแนวทางการเทรดลงของเราทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแท่งปัจจุบันนี้นะครับเนื้อเทียนนะมีการกระชากขึ้นไปเทียบเท่ากับในส่วนของแท่งย่อหรือว่าแท่งพักตัวของเราแบบนี้นะผมก็ทำการกดซื้อลงทันทีเลยนะฮะเพราะว่ามองว่าราคาตรงจุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยหรือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับซึ่งภาพรวมของกราฟจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแล้วก็มาถึงจุดนี้นะเข้ากับแพทเทิร์นของเราเลยนะฮะก็ในส่วนของรูปแบบของเทรนนะครับอย่างที่บอกเนาะเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับในส่วนของ EMA 20นะฮะก็อยู่ด้านบนของกราฟนะครับแล้วก็ SMA 5แล้วก็ EMA 6นะครับก็มีการไต่ขนานลงมากับกราฟลักษณะนี้นะฮะแล้วก็รูปแบบของแท่งเทียนนะครับรูปแบบของแท่งเทียนค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับในจังหวะนี้นะครับก็มีแท่งแดงแข็งแรงตรงนี้นะครับกระชากลงมาจากแนวนะฮะแล้วก็นับย้อนหลัง5แท่งนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5แท่งนี้เนี่ยสังเกตในส่วนของราคาปิดแล้วก็ราคาเปิดนะฮะก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับแท่งแข็งแรงของเรานะครับหรือว่าแท่งแดงนี้นะก็มีการกระชากตรงนี้นะครับหรือว่ากระชากแนวจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้นะครับลงมาได้นั่นเองนะครับก็เป็นการเบรกเอาแนวนี้นะฮะแล้วก็ผมก็รอแล้วทีนี้นะครับรอให้เกิดในส่วนของแท่งย่อพักนะครับหรือว่าแท่งพักตัวอีกสัก1แท่งนะครับก็คือแท่งแดงแท่งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็หาจังหวะในการกดซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยออเดอร์นี้นะครับเปิดกราฟมานะครับก็ทำการกดซื้อลงเหมือนกันเลยนะฮะก็เหมือนกับจังหวะก่อนหน้านี้เลยนะครับแพทเทิร์นต่างๆใกล้เคียงกันเลยนะฮะอย่างแรกนะในส่วนของรูปแบบเทรนนะครับก็ดูในส่วนของเส้น EMA 20ตรงนี้นะครับก็อยู่ด้านบนของกราฟนะครับแล้วก็เส้น SMA 5แล้วก็ EMA 6นะครับก็มีการขนานลงมากับกราฟลักษณะนี้นะครับแล้วก็รูปแบบแท่งเทียนนะครับค่อนข้างชัดเจนนะฮะก็มีแท่งแข็งแรงครับก็คือแท่งแดงตรงนี้นะครับกระชากลงมาจากแนวนะครับแล้วก็ดูย้อนหลัง5แท่งนะครับ5แท่งนี้เนี่ยเพื่อน
อนๆสังเกตตรงเนื้อเทียนนะเนื้อเทียนนะครับมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับก็ไม่สามารถลงมาต่ำกว่าในส่วนของโซนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีแท่งแข็งแรงตรงนี้เนี่ยกระชากต่ำกว่าจะโซนเนื้อเทียนตรงนี้ได้นะครับผมก็ใช้แท่งนี้นะครับแล้วก็รอให้เกิดในส่วนของแท่งย่อพักนะครับก็คือแท่งแดงตรงนี้นะแล้วก็ผมก็ทำการกดซื้อลงในแท่งนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าออเดอร์นี้นะมีข้อผิดพลาดนั่นเองนะครับก็คือผมลืมดูระยะเวลาที่ใช้เทรดนั่นเองนะฮะปกติเนี่ยผมก็จะเทรดจบภายใน1นาทีนะครับแต่ในออเดอร์นี้นะครับลืมตั้งเวลาหรือว่าลืมดูเวลานั่นเองนะครับก็กำหนดเวลาเทรด1ชั่วโมงเต็มๆนะครับก็คือจากจุดที่ผมกดซื้อลงนี้นะต้องรออีกประมาณ60แท่งนะถ้าผมเล่นไทม์เฟรม1นาทีนะครับหรือว่าอีก1ชั่วโมงข้างหน้าถึงจะรู้ผลนะครับเพราะว่าลืมดูในส่วนของระยะเวลาเทรดนะครับก็ค่อนข้างนานไปนั่นเองนะครับผมก็มีเวลาจำกัดในการเทรดเนาะก็จะมีธุระไปทำอย่างอื่นต่อนะครับผมก็ไม่อยากรอสักเท่าไหร่นะครับแต่ออเดอร์นี้นะก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะแท่งแดงตรงนี้เนี่ยกระชากลงมาจากจุดที่ผมซื้อนะค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไหลยาวๆนะผมว่าพอที่จะมีลุ้นที่จะชนะได้อยู่นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับผมไม่อยากรอนะผมจึงทำการปิดคำสั่งเทรดนะครับหรือว่าขายทิ้งนะแล้วก็ขาดทุนประมาณ40กว่าเหรียญนะสำหรับในออเดอร์นี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะเป็นความผิดพลาดของตัวผมเองนะครับที่ลืมดูในส่วนของระยะเวลาในการเทรดนะครับเพื่อนๆนะครับก็อย่าพลาดเหมือนผมนะครับถ้าใช้ทำเฟรม1นาทีนะครับก็แนะนำให้เทรด1นาทีเหมือนกันนะครับก็จะได้จบภายในแท่งถัดไปได้เลยนะฮะเปิดการ์ดมานะครับจังหวะนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะผมก็รอนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นทันทีเลยนะครับก็ออเดอร์นี้นะไม่พลาดแล้วนะครับดูในส่วนของระยะเวลาดีแล้วนะครับก็คือตั้งเวลาเทรด1นาทีนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของจำนวนเงินนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมมีเวลาจำกัดนะฮะถ้าเกิดว่าไม้นี้แพ้นะครับก็ถือว่าเท่าทุนนะครับวันนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม้นี้ชนะได้อยู่นะครับผมก็จะไปอีกสักไม้หรือว่า2ไม้นะครับแล้วแต่สถานการณ์กราฟในนั้นๆนะครับซึ่งออเดอร์นี้นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเพื่อนๆพอจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับก็คือรูปแบบของเทนนะครับช่วงนี้นะครับกราฟกำลังไต่ระดับขึ้นอยู่เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของแท่งแข็งแรงนะครับก็คือแท่งเขียวตรงนี้เนี่ยกระชากขึ้นมาจากแนวนะครับแล้วก็นับย้อนหลัง5แท่งนะครับในส่วนของแท่งเทียน5แท่งนี้นะครับก็มีความใกล้เคียงกันนะฮะหรือว่าราคาปิดแล้วก็ราคาเปิดนะไม่หนีกันมากนะครับซึ่งหลังจากที่มีในส่วนของแท่งแข็งแรงตรงนี้เนี่ยกระชากขึ้นมาแล้วนะครับผมก็รอให้มีในส่วนของพักตัวนะครับหรือว่าแท่งพักตัวเป็นแท่งเขียวแท่งนี้นะหรือว่าแท่งโดจิแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในจังหวะนี้นะครับซึ่งออเดอร์นี้นะครับผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าราคานับก็มีการกระชากขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะสำหรับในส่วนของออเดอร์นี้แล้วก็มาดูในส่วนของออเดอร์นี้กันนะครับเปิดการ์ดมาปุ๊บแท่งนี้ย่อลงมาลักษณะแบบนี้ผมก็ทำการกดซื้อขึ้นทันทีเลยนะฮะแล้วก็หลังจากที่กดซื้อขึ้นแล้วนะครับมีการดีดขึ้นไปแบบนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็ออเดอร์นี้นะเป็นจังหวะการกดซื้อขึ้นเนาะก็เหมือนกับจังหวะก่อนหน้านี้เลยนะฮะซึ่งก็ดูในส่วนของรูปแบบของเทรนกันก่อนนะครับรูปแบบของเทรนช่วงนี้นะครับกราฟกำลังไต่ระดับขึ้นอยู่เลยนะฮะโดยผมก็ดูในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับก็มีการเฉียงขึ้นทั้ง3เส้นเลยนะฮะแล้วก็รูปแบบของแท่งเทียนนับค่อนข้างชัดเจนนะฮะก็มีแท่งแข็งแรงนะครับหรือว่าแท่งเขียวแข็งแรงตรงนี้เนี่ยกระชากขึ้นมาจากแนวนะครับซึ่งผมก็ใช้กรอบราคาตรงนี้อ้างอิงนะครับแล้วก็มีในส่วนของแท่งแข็งแรงทะลุกรอบตรงนี้มาได้นะครับผมมองว่าจังหวะนี้เนี่ยมีการเบรกเอาจากโซนก่อนหน้านี้มานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รอในส่วนของแท่งพักตัวนะครับก็คือแท่งเขียวแท่งนี้นะครับก็เป็นแท่งเขียวที่พักตัวนะเนื้อเทียนนะครับก็ประมาณครึ่งของแท่งแข็งแรงนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับแล้วก็ผมก็รอกดเทรดขึ้นในแท่งนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะแล้วก็ได้จุดราคาเปิดตรงปลายไส้ของแท่งนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้ราคาที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมมองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะชนะสูงมากๆนะสำหรับในจังหวะนี้
สำหรับผลลัพธ์เทรดของวันนี้นะครับก็เทรดไปทั้งหมด10ช็อตเทรดรวม11ออเดอร์ทุน 3,000 เหรียญเทรดจบ 3,400 เหรียญกำไร400เหรียญหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยณปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 14,500 กว่าบาทไทยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับสำหรับการเทรดวันนี้นะก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ได้เทรดจริงๆนะครับตามเป้าหมายของสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสำหรับการเทรดนะครับก็ใช้เวลาวิเคราะห์หากราฟเทรดราว3ชั่วโมงกว่าๆก็เป็นอีกวันที่หากราฟนานพอสมควรนะครับเพราะว่ากราฟวันนี้นะเป็นช่วงของไซด์เวย์หลายๆคู่นะครับต้องรอให้กราฟหลุดกรอบราคานะครับให้วิ่งเป็นเทรนก่อนนะครับแล้วค่อยหาจังหวะเทรดตามแนวทางของเราซึ่งสำหรับการเทรดลักษณะนี้เนี่ยผมก็เคยย้ำเสมอว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนะเพื่อนๆนะครับจำเป็นต้องมีความรู้แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนเทรดแล้วก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่มีเทคนิคไหนที่จะชนะได้ตลอด 100% ต้องมีแพ้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ได้กำไรในตลาดแห่งนี้ได้จริงๆเลยนะครับก็คือวินัยที่เราต้องฝึกฝนให้เกิดความเข้าใจให้เกิดประสบการณ์รวมถึงวิธีการบริหารจัดการเงินที่ดีของเราดังนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆคนใหม่นะครับให้มันฝึกฝนให้มากๆก่อนที่จะลงสนามจริงนะครับโดยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีเทรดกับโอลิมเทรดนะครับก็จะมีในส่วนของบัญชีเดโมให้ได้ทดลองเทรดนะครับก็คือ $10,000 แบบฟรีๆนะครับก็สามารถใช้ในส่วนของตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงนะครับก็สุดท้ายเนี่ยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการเริ่มต้นเทรดถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์ถามกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ